สวัสดีครับผมสกายเองนะครับแล้วนี่ครับโอ้โหในที่สุดผมก็ได้มันมาครับกับ1ใน12โกเซนสถิตลัคนาราศีมังกรนะครับแคปิคอนชูล่านั่นเองครับนี่โอ้โหรอมานานแสนนานนะในที่สุดก็ได้โกเซนมาเพิ่มอีกคนนึงแล้วนะก็เกือบจะครบ12แล้วนะเนี่ยโอ้โหออกมานี่บอกได้เลยว่าชุดนี้นี่มันออกมาถึง3ตัวเลยทีเดียวนะก็จะมีแคปิคอนเดดมาแล้วก็ชิลิวนะอันนี้ก็จะเป็นแคปิคอนชูล่านะนี่ดูกล่องมันซะก่อนครับโคตรเท่นะครับแล้วนี่ก็เป็นงานจากค่ายโบคีเช่นเดิมนะครับนี่ตรงนี้เลยนะแล้วก็ข้อดีของงานของค่ายโบคีเนี่ยมันเป็นพลาสติกต่อประกอบที่นี่ครับไม่จะเป็นจะต้องทาสีครับไม่ต้องหยอดกาวด้วยแล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมตัดนะโอ้โหบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับงานต่อประกอบนะแล้วที่สำคัญคือถึงแม้มันจะไม่ใช้3สิ่งนี้นะแต่สิ่งที่ต้องใช้นะสำหรับงานโบคีก็คือจะต้องมีนี่ครับ วาสลีนนั่นเองนะเพราะว่าแม่งโคตรจะแน่นอ่ะผมต่อมาหลายตัวแล้วของค่ายโบคีเนี่ยโดยเฉพาะพลาสติกพวกพลาสติกคิดอย่างเงี้ยเนี่ยพวกงานต่อประกอบของโบคีนะโคตรจะแน่นอ่ะโดยเฉพาะบริเวณตรงข้อต่อเนี่ย สงสัยมันต้องเพิ่มอีกหน่อยนะคือแนะนำให้ใช้วาสลีนด้วยนะแม่งเดือดมากๆเลยนะก็งานค่ายนี้ก็คือมันเป็นงานของรายแชมเปี้ยนคลาสนะซึ่งเป็นงานประมาณ1:12นะซึ่งก็มีขนาดที่ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่ไปนะอยู่ระดับกลางๆนะเนี่ยมาดูกล่องของ Capicon Chula ก่อนครับโอ้โหบอกเลยนะนี่ครับฝ่ามือ Excalibur เขาแถมSpecial Effect เป็นหนีมาด้วยนะเป็นง้าวดาบเลยนะเป็นแบบลำแสงเลยโอ้โหโคตรสวยครับแต่แหมผมติดใจตรงทรงผมนี่ครับสีผมสีออกสีเทาอย่างนี้รู้สึกว่ามันดูแล้วมันไม่เฟี้ยวเลยชูล่ามันต้องผมสีดำนะผมว่ามันดูเข้ากว่านะ มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูข้างกล่องดีกว่านี่ข้างกล่องก็จะเป็นแคปิคอนชูล่านี่ทำท่าเดินนะโอ้โหอย่างเท่อะเนี่ยหลังๆมานี่มันทำดีทุกตัวเลยนะครับนี่แล้วก็กล่องก็แบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะข้างๆนี่ก็จะทำท่าเดินก็เดินเหมือนกันทุกตัวเลยนะ สำหรับลายแชมเปี้ยนคลาสนี้เนี่ยอันนี้นี่หน้าปกปกหลังนะโอ้โหดูท่าครับเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบโค้งๆเรียวๆมาให้นะนี่เพราะเป็นจุดเด่นของ Capicon Chula นะที่จะมีฝ่ามือ Excalibur นี่แล้วก็มีให้ใบหน้ามาเปลี่ยนด้วยครับนี่มีใบหน้าแบบอ้าปากยิ้มเฉยๆถอดหน้ากากได้นี่ประมาณนี้ครับนี่ก็บอกเป็นพลาสติกต่อประกอบนะมีแผงมาให้เห็นเลยนี่แผงมีเอฟเฟกต์1 2 3 4 5 6แผงนะประมาณนี้นี่แล้วนี่คือด้านข้างโหด้านข้างนี่กำลังชูท่า Excalibur เลยนะเป็นฝ่ามือนี่ครับบอกจุดขยับถึง43จุดเลยครับสำหรับโกเซนนี่ก็จะ40ขึ้นนะมีมือมาให้1 2 3คู่แล้วก็มีมือพิเศษที่เป็นฝ่ามือ Excalibur มาอันหนึ่งนะพิเศษแล้วก็มีSpecial Effect ครับมี2ชิ้นครับแบบตรงๆกับแบบโค้งๆให้สลับเล่นได้มั้งแล้วก็มีฐานมาให้ครับนี่แล้วนี่คือทั้งหมดของCapicon Chula ในรายของ Champion Class นะครับของค่ายโบคีโอ้โหไปต่อกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วนี่ก็จะเป็นแผงทรงผมของ Capicon Chula นะซึ่งก็เป็นแผงสีออกเทาๆนะเนี่ยสีเกรย์เลยเนี่ยซึ่งมันดูแล้วแบบผมไม่ค่อยชอบสีผมสีเทาอย่างนี้เลยมันดูแล้วไม่ค่อยเข้าผมชินกับทรงผมสีดำซะมากกว่านะแล้วบังเอิญผมมีสีสเปรย์สีดำเงาอยู่แล้วด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพ่นให้เป็นสีดำดีกว่านะ ซึ่งอย่างนี้นี่ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่ผมอยากได้สีดำมากกว่านะเดี๋ยวผมไปขอพ่นก่อนดีกว่าครับนี่ผมก็พ่นสีผมมาแล้วครับเป็นทรงผมสีดำด้านนะครับนี่ไปพ่นมาก็ประมาณนี้นะเพราะว่าชูล่ามันต้องเหมาะกับผมสีดำดิมาเดี๋ยวเราก็มาแกะแผงกันก่อนเลยดีกว่าครับนี่ดูแผงโอ้โหนี่ครับมาถึงก็หลุดมาเลยนะนี่ต้องระวังนะเพราะว่าตะแกรงมันเล็กมากนะเพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้ครีมตัดนะฉะนั้นบางทีมันก็หลุดออกมาจากแผงเลยนะนี่แล้วก็ทำการดึงได้อย่างนี้เลยนี่คือข้อดีของค่ายโบคีเลยนะมันดึงง่ายมากเลยนะต้องระวังมันกระเด็นหายด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าชิ้นส่วนมันก็ถือว่าค่อนข้างจะเล็กนะ
ดึงออกมาเลยนะไม่ต้องกลัวนะนี่ดูดิโคตรเล็กเลยนี่ดึงออกมาเลยปึ๊กดึงให้หมดทุกชิ้นเลยนะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่ามันประกอบค่อนข้างง่ายนะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่หรือซับซ้อนวะ ถ้าดูคู่มือก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะเห็นแผงสีทองแล้วโคตรสวยอ่ะโหกลิ่นแรงด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนกับมันเพิ่งจะพ่นเสร็จจากโรงงานเลยว่ะเนี่ยโอ้โหชิ้นสวยทองอร่ามระวังกระเด็นหายด้วยนะครับเพราะว่ามันบางทีมันอาจจะตึงมือไปหน่อย ไม่ต้องกลัวมันถลอกครับเพราะว่ามันถลอกเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วที่สำคัญมันง่ายแล้วมันมือกว่านะต่อให้ใช้ครีมเทพมันก็ถลอกอยู่ดีนะฉะนั้นก็ถลอกไปเลยครับนิดหน่อยไม่ต้องซีเรียสนี่ผมก็ดึงเลยปึ๊กเสียงไพเราะจับใจมันไม่ใช่เสียงหักนะครับเสียงออกดึงออกจากตะแกรงเนี่ยตะแกรงมันเล็กมากเลยนี่แกะได้แบบสนุกมือเลยครับ พอต่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Capicon Chula นะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรจะสวยอีกแล้วนะครับนี่คิดถูกแล้วที่ผมไปพ่นเป็นสีผมสีดำมานะเพราะว่าไอ้สีเทานี่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ Capicon Chula ของผมนี่มันต้องผมสีดำนะครับนี่พอออกมาเป็นสีดำแล้วโอ้โหผมว่ามันเท่ขึ้นเยอะมันดูแบบโอ้โหเป็นอย่างเข้มอ่ะนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนครับเนื่องจากว่าเคปคอนชูล่านี่ผมมันจะสั้นๆนะทำให้หัวเราเนี่ยไม่ต้องมาติดทรงผมยาวๆหรือมีจะงอยยาวๆออกมานะทำให้หัวเราสามารถขยับได้อิสระแบบฟรีเลยนะดูดิก้มกระดมก้มได้ขนาดนี้เลยเงยก็เงยได้ประมาณหนึ่งครับนี่ประมาณนี้ครับโอ้แต่ขยับได้อิสระมากเลยครับเพราะมันเป็นบอลจอยนะครับนี่แล้วก็ช่วงหัวไหล่ก็เหมือนกับทุกตัวเลยนะเนี่ยผมค่อนข้างชอบจอยแบบนี้ของหัวไหล่เนี่ยยกขึ้นได้แล้วก็เป็นบอลจอยตรงนี้ด้วยนะสามารถที่จะบิดองศาเนี่ยบิดองศาของเกาะไหล่ได้มันทำให้ปรับท่าได้ดูแบบ
ดูสวยดูแบบไอ้นี่มีมิติมากขึ้นนะเนี่ยมันสามารถทำให้ดูมุมมองได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะเนี่ยโคตรดีผมชอบมากเลยแล้วก็จุดขยับตรงนี่ครับจักรแลนะก็สามารถบิดไปข้างหน้าได้นะเป็นบัตเตอร์ไฟจอยนะนี่ตรงนี้ก็จะยื่นออกมาด้วยนะนี่โอ้โหเนี่ยสมจริงมากแล้วก็สามารถที่จะยกแขนด้านข้างได้ขนาดนี้เลยแล้วก็ยกเนี่ยนี่ก็ไม่ติดนะหัวไหล่อ่ะนี่โคตรดีโคตรเท่แล้วก็สมจริงด้วยนะเพราะว่าเกาะไหล่มันติดกับไอ้ตรงช่วงเกาะหน้าอกไปแล้วนะเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็บิดองศาได้นี่ผมค่อนข้างจะชอบของโบคีที่มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยมันทำให้หัวไหล่เนี่ยมันแบบมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลยอ่ะดูดิโอ้โหสุดยอดมากแล้วตรงช่วงต้นแขนด้านบนก็หมุนได้360เลยนะครับแล้วก็จุดขยับตรงเนี่ยข้อพับข้อศอกตรงเนี้ยเป็นดับเบิลจอยนะก็บิดได้1แล้วก็2นี่พับได้สุดขนาดนี้เลยแล้วก็ไอช่วงตรงเนี่ยแขนท่อนล่างเนี่ยไม่เหมือนกับเซนต์คนอื่นนะเซนต์อื่นมันจะเป็นปอกอะเอาไว้เสียบแล้วก็หมุนได้นะแต่นี่มันเหมือนกับเป็นเกราะเดียวมาเลยอะทำให้หมุนไม่ได้นะครับมันก็จะแบบต้นๆอย่างนี้เลยอะแล้วก็มาจุดขยับตรงเนี่ยข้อมือก็จะหมุนได้นะ360เป็นบอลจอยคู่นะหมุนได้ทั้งบนทั้งล่างเลยอิสระมากแล้วก็ช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็ช่วงหน้าอกก็จะเป็นบอลจอยนะนี่หมุนได้รอบก้มได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเงยได้นี่ส่วนตรงสะโพกตรงเอวตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบเป็นแท่งนะมันทำให้หมุนได้แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นนะโอ้โหนี่ถ้ามันเป็นระบบใหม่ของโบคีที่มันสามารถยืดออกมาได้นะมันจะก้มเงยได้มากยิ่งกว่านี้อีกอะแต่นี่ยังเป็นระบบเก่าอยู่นะแต่ก็ได้ประมาณนี้แหละก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรแล้วตรงกระโปรงนะซึ่งจะไม่เหมือนโกเซนคนอื่นอะไอกระโปรงอันนี้นี่ของชูล่าเนี่ยมันแบบมันเปิดพับได้แค่ซ้ายกับขวานะเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เนี่ยเปิดได้อย่างนี้ครับแต่ตรงกลางด้านหลังไม่มีนะเนี่ยพอเปิดนี้ปุ๊บเสร็จนะมาดูเลยครับตรงขาหนีบนะมันสามารถนี่ลงได้ขึ้นได้ลงได้ขึ้นได้นะเพื่อที่จะให้ไม่เตะด้านข้างได้ขนาดนี้เลยแล้วก็เตะด้านหน้าได้อย่างนี้นะครับโอ้โหเนี่ยสุดแล้วก็เตะด้านหลังครับเนี่ยประมาณนี้เนี่ยแต่เนื่องจากว่าเวลาเตะนี่มันจะดูแปลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันไปเปิดด้านข้างนะมันก็เลยแบบเวลายกขาอะไรอย่างนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดูดิแต่ก็อย่างว่านะเกาะมันดีไซน์แบบให้เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแต่เวลาเตะด้านหน้ามันก็เลยไปไม่ได้นะมันก็เลยต้องไปด้านข้างแทนนะมันไปข้างหน้าไม่ได้แล้วมาดูจุดขยับตรงนี่ครับข้อพับนี่ตรงหัวเข่าเนี่ยเป็นดับเบิลจอยนะนี่ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงช่วงเนี้ยเนี่ยต้นขาบนก็สามารถหมุนได้ปรับองศาท่าได้เยอะแล้วตรงนี้ก็ข้อเท้านะครับก็จะขึ้นลงได้นี่ขึ้นลงได้แล้วก็ซ้ายขวาได้ส่วนตรงนี้นี่ต้องทาวัสลีนนะมันจะทำให้เนี่ยบิดซ้ายบิดขวาแบบปรับองศาเวลายืนได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าไม่ทาวัสลีนนี่โอ้โหบอกเลยโคตรจะแน่นน่ะนี่แล้วนี่คือจุดขยับทั้งหมดของแคปิคอนชูล่านะดูรวมๆแล้วดูดิโอ้โหโคตรสวยอะแล้วชุดเกาะแคปิคอนชูล่าเนี่ยคือจริงๆน่ะลายมันอาจจะค่อนข้างจะโลนนะถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นอนิเมะนะมังงะนี่จะมีดีเทลที่มากกว่านะที่จะแตกต่างของเวอร์ชั่นมังงะอนิเมะก็คือตรงนี้เลยครับมังงะมันจะมีเขาแหลมอย่างเงี้ยออกมาแล้วหน้ากากก็จะเป็นเนี่ยเป็นแบบหน้ากากคาดผมอย่างงี้นะครับแต่ถ้าเป็นของอนิเมะนี่จะเป็นแบบหมวกกันน็อกเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยหน้ากากคาดแล้วมีเขาแบบเนี้ยเนี่ยโคตรเท่ครับโอ้โหแล้วดูครับดูลายมันโคตรสวยอ่ะเนี่ยด้านหลังโอ้โหดูด้านหลังด้านหลังสวยนะเนี่ยผมไม่ค่อยจะเห็นด้านหลังแคปิคอนชูล่าเท่าไหร่นะเนี่ยด้านหลังลายเป็นแบบนี้นี่เองแล้วที่สำคัญตัวนี้นี่มันต่างจากตัวรุ่นเก่านะตรงที่ว่านี่ครับตรงปลายเท้ามันเนี่ยปกติมันจะโล่งๆนะแต่นี่มันแบบเนี่ยเขาเติมมาให้เต็มแล้วนะครับเนี่ยมันมีชิ้นส่วนมาแปะให้เต็มเนี่ยมาทำให้ไม่ดูแบบโล่งๆแบบกลวงๆอ่ะเนี่ยเพิ่งจะมาทำนะเนี่ย อันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไมมาทำไอ้ตรงชูล่านะนี่แล้วดูดิโอ้โหผมว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างจะดูหล่อและเท่เลยนะสำหรับแคปิคอนชูล่าเนี่ยโคตรจะเหมือนเลยอ่ะเหมือนมังงะเลยอ่ะนี่สวยมากดีเทลก็ถ
ถือว่าทำได้ไม่แพ้ตัวก่อนๆเลยนะสวยจริงแล้วก็ที่เขาให้มานี่ก็จะมีมือนะครับนี่มือก็เยอะประมาณนี้เลยนะก็มีมือกำหมัดนะคู่หนึ่งอยู่นี้แล้วก็มือแบบอย่างเงี้ยเนี่ยมือแบบงอนิดนึงนิ้วงอนิดนึงแล้วก็มือแบแล้วก็นี่ครับฝ่ามือ Excalibur แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเศษเหลือนะแบบเหมือนเป็นอะไหล่เลยอันนี้คือจอยข้อมือนะแล้วก็มีปอกเนี่ยปอกมือเนี่ยตรงเนี้ยเกาะมือมันเกินมาอันนึงนะ มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโอ้โหมันแน่นมากเลยนะครับของค่ายโบคีไม่ต้องใช้กาวนะใช้วัสลีนซะเยอะ ดูดิโอ้โหกว่าจะดึงจอยออกมาได้แล้วก็เสียบไปแล้วนี่คือนิ้วที่เหยียบตรงเรียงชิดติดกันเป็นมือธรรมดานะครับแต่ว่าพอประกอบลงไปเท่านั้นแหละมือข้างนี้ก็จะกลายเป็นฝ่ามือ Excalibur นะครับโอ้โหดูครับเหมือนคมมีดไหม นี่คือดาบ Excalibur ในตำนานนะครับที่สถิตอยู่ในมือขวาของชูล่าแคปิคอนนะครับโอ้โหพอชูล่าทำท่านี้เมื่อไหร่นี่คือแบบโคตรเท่ครับเพราะว่ามันเป็นท่าไม้ตายสุดยอดนะแล้วก็เป็นดาบที่แบบเรียกว่าแบบเป็นมือขวาของเขาเลยตัดได้ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรที่จะชูล่าแคปิคอนจะตัดไม่ได้นะครับยกเว้นตัดใจคนนะ นอกนั้นนี่ตัดได้ทุกสิ่งนะโอ้โหนี่ครับแล้วมันก็มาคู่กับเอฟเฟกต์นะครับนี่เอฟเฟกต์ดาบ Excalibur เสียบไปที่นิ้วมือเลยนะอย่างนี้เลยครับแล้วมันก็จะล็อกเลยไม่มีหลุดนะโอ้โหดูครับยิงกระดาบเลเซอร์แฟบโคตรเท่นี่ แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งมาให้ครับนั่นก็คือแบบโค้งอย่างเงี้ยแหละแบบโค้งนี่มีไว้เพื่อทำแอคชั่นนะแบบเนี่ยลักษณะแบบตวัดออกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะมันจะมีเสียบให้พอดีลงล็อกเนี่ยเหมือนเงี้ยแบบตัดลงมาชั่วแบบกำลังทำท่าชั่วอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบแสงมันจะโค้งออกมานี่มันจะทำให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นนะเหมือนกับกำลังใช้ท่าเลยแบบกำลังฟาดฟันบอกเลยนะว่าตัวนี้นี่ถือว่าทำได้โคตรดีเนี่ยโอ้โหดูครับพอจับท่าแล้วเหมือนกับมันฟันจริงๆฟาดโคตรเท่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเลยนะสำหรับโกคอร์สแคปิคอนชูล่าตัวนี้เนี่ยติดอยู่ดวงเดียวตรงกระโปรงเนี่ยแหละมันเปิดได้แค่เฉพาะด้านข้างนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเวลาจะยกขาขึ้นมามันไม่ได้ดูดิ นอกนั้นก็โอเคนะอย่ายกขึ้นมามากไปนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะมันเหมือนกับดีไซน์เกาะมาเป็นแบบเนี้ยแต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าโอ้โหสวยจัดจ้านเท่ใช้ได้นะโดยเฉพาะฝ่ามือ Excalibur เนี่ยดูไม่ว่าดูมุมไหนก็เท่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะจริงๆมันก็น่าจะเก็บสะสมครบ12ราศีแหละแล้วยิ่งตัวหลังๆนี่ราคาเริ่มจะแรงนะแล้วตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวที่อัปเกรดนะมากกว่าไอโกเซนที่เหลือนะเพราะว่ามันมีเนี่ยตีนมันเพิ่มเข้ามาให้นะตัวอื่นจะกลวงนะแต่ตัวนี้มันมีนะขนาดเดดมาร์กรุ่นเดียวกันยังไม่มีเลยนะแต่ตัวนี้มันมีแล้วว่ะเนี่ยถือว่าตัวนี้นี่เป็นตัวรุ่นใหม่อัปเกรดนะต้องมีไว้เก็บให้ครบนะยังไงก็แล้วแต่นะ ตัวนี้นี่ผมก็แนะนำเลยว่ามันสวยเท่จริงไหนตัวนี้นี่ผมก็อุตส่าห์ไปพ่นย้อมผมมานะเดี๋ยวลองเปลี่ยนแบบไม่ใส่หมวกให้ดูนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะกับสีดำเนี่ยอย่างนี้ดูครับเนี่ยแคปิคอนชูล่าก็ต้องผมสีดำเลยครับมันจะไปเป็นผมสีเทาได้ไงเนี่ย นี่ผมสีดำแล้วมันรู้สึกโอ้โหอย่างเข้าเลยนี่แล้วข้อดีของโบคีหลังๆนะอันนี้มันแถมให้2หัวเลยนะทำให้เราไม่จำเป็นต้องถอดหน้ากากอะไรไปมานะแต่ถ้าเราอยากจะสลับหน้ากันก็แล้วแต่นะมันก็ต้องแกะออกมาแต่ว่าโดยรวมๆแล้วนี่มันทำให้มี2หัวเนี่ยดีแล้วนะครับมันจะได้สะดวกในการเล่นดีในการจัดท่าทางแบบที่เราชอบนะนี่แล้วก็แถมฐานไปด้วยนะครับสำหรับค่ายโบคีนี่ฐานสวยๆเหมือนกันหมดเลยนะทั้งเซตก็ถือว่าเป็นฐานที่ค่อนข้างสวยเลยนะมาสะสมแล้วสวยมากเลยถูกใจมากเลยคือขออวยเลยดีกว่านะว่าควรจะมีให้ครบ12ราศีนะรับรองอลังการงานสร้างครับ